หลานรักทั้งสองของป้าป้าขอโทษมากๆจากใจที่ไม่ได้มางานนะลูกเอาไว้เราจัดฉลองกันใหม่อีกรอบนึงในโอกาสที่เหมาะสมให้พร้อมๆกันลูกนะป้าก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในสิ่งทุกอย่างที่ลูกจะทำสร้างครอบครัวกันอย่างเข้มแข็งรักกันแบบนี้ตลอดไปป้าขออวยพรให้ลูกสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปังปังค่ะน้ำเดวน้ำพัดนักเจมุสาตั้งตารอวันนี้มาตั้งนานแต่ด้วยสถานการณ์ไม่เอื้อขอให้หลานทั้งสองสร้างครอบครัวใหม่ของตัวเองด้วยความรักความเข้าใจกันประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเอ้าฉลองน้องพัดน้องเดียวยินดีด้วยนะคะพี่ขอโทษนะที่ไปร่วมงานด้วยไม่ได้ก็ขอแสดงความยินดีจากตรงนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็ให้กับใครไปเนอะป้าพรรอเลี้ยงหลานอยู่นะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ถึงพี่จะไม่ได้ไปพี่ก็เตรียมของไว้พร้อมแล้วยินดีด้วยนะคะฮัลโหลขอโทษที่ไปไม่ได้นะจ๊ะพี่เตรียมชุดแล้วทุกอย่างเกือบเรียบร้อยแต่สถานการณ์ทำให้พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ว่าพี่ส่งใจไปร้านดวงขอให้น้องทั้งสองมีความสุขมากๆเหมือนวันนี้ตลอดไปพี่รักทั้งสองคนมากๆแล้วเรากลับไปฉลองกันอีกรอบนะน้องพัดน้องดีสวัสดีค่ะก็ดีใจกับน้องทั้งสองคนที่ในสุดวันนี้ก็มาถึงเนาะขอโทษมากๆที่ไม่ได้ไปคือนี่แบบอัดไปก็คือยังเสียใจไปยังเสียดายอยู่เนาะที่ไม่ได้ไปแต่นี่ก็คือดิฉันก็คือใส่ชุดนี่นะคะใส่ชุดที่กะจะใส่ไปเนาะก็คือเตรียมไปแล้วไงขอต้อนรับน้องพัดนะคะเข้าสู่ครอบครัวของเราเนาะก็ดีใจมากๆที่ได้น้องพัดเป็นน้องสะใภ้นะคะถูกจริตกับคุณพี่มากก็ยังไงไว้นัดกันนะคะเจอกันพี่ดิวพาสวัสดีค่ะมาขอมาในสภาพคุณแม่ลูกอ่อนแบบนี้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ดิวกับพัดนะคะจริงใจอ่ะอยากให้เล่นดีเบบีไวๆอยากเห็นหลานแล้วอยากให้ชีวิตมีเพื่อนนะคะแล้วก็ยินดีด้วยมากๆดีใจมากๆดีใจด้วยสุดๆที่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงมีความสุขตลอดการใช้ชีวิตคู่นะคะยิ้วขอให้ลุงดิวกับป้าพันมีความสุขนะครับไม่มีเบบีให้ผมนะฮะสวัสดีครับพี่ดิวพี่พัทขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะขอโทษด้วยที่ไม่ได้ไปร่วมงานพี่สองคนเนี่ยเป็นคู่ที่น่ารักมากคือต่างคนต่างก็มีความอารมณ์ขันแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับสเต็ปต่อไปของชีวิตนะครับหวังว่าหลังจากงานแต่งงานเนี่ยก็น่าจะได้เฉลิมฉลองกันนะครับพี่ๆน้องๆน้องดิววันแต่งงานน่ะน้องดิวไม่มีความสุขเยอะๆเด้อน้องดิวคุณน้องพาตรงนี้เป็นวันแต่งงานขอให้มีความสุขนะคะรักลูกทั้งสองนะรักครับรักครับก็รักไม่ลูกก็รักไม่ก็รักด้วย